สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำว่าไม่ออกมีใครเคยได้ยิน expression นี้ไหมคะดูไม่ออกพูดไม่ออกคิดไม่ออกรู้ไหมคะว่า expression พวกนี้หมายความว่าอะไรแล้วก็ใช้ยังไงเรามาเริ่มกันโดยคำแรกคือดูไม่ออกดูไม่ออกภาษาอังกฤษคือ can't tell by looking แบบสองอย่างเหมือนกันมากจนดูไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเปียโนนี้ไม่ใช่เปียโนจริงนะ This piano is not a real piano แล้วก็ทุกคนช็อกเฮ้ยจริงเหรอ Grace really ดูไม่ออกเลยดูไม่ออกจริงๆ I can't tell it looks so real ไม่ใช่เปียโนจริงกระเป๋านี้แบรนด์ Coach ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นของเก๋นะของเก๋คือ fake things เฮ้ยจริงเหรอ Grace กระเป๋านี้ของเก๋เหรอดูไม่ออกเลย What Grace really is this fake Oh I can't tell at all ตัวอย่างถัดไปคือทุกคนคะตอนนี้ Grace อายุ30 ปีแล้วนะคะ Hey everybody I'm already 30 years old เฮ้ยจริงเหรอ Grace Really ดูไม่ออกเลย I can't tell at all หน้าเด็กจังเลย You look so young คำว่ามองก็คือ to look เหมือนกับคำว่าดูนะคะเพราะฉะนั้นสามารถใช้สลับกันได้ดูไม่ออกก็คือมองไม่ออกสองคำนี้เหมือนกันมาดู expression ถัดไปนะคะคือคำว่าพูดไม่ออกพูดคือ to speak พูดไม่ออกคือ speechless หรือว่า nothing comes out when I'm trying to speak ตัวอย่างเช่น I'm so angry I'm speechless โกรธมากจนพูดไม่ออกตัวอย่างถัดไปคือสมมติว่าเราต้องขึ้นเวที go up on a stage แล้วก็พูดเวลาขึ้นไปแล้วรู้สึกตื่นเต้นมาก you feel super nervous แล้วก็พูดไม่ออก nothing comes out when you're trying to speak แล้วสมมติว่าถ้าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับรัฐบาล the government ถ้าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับรัฐบาลแต่ว่าพูดมากไม่ได้เพราะว่าอันตรายเราก็สามารถบอกว่าพูดไม่ได้พูดเกี่ยวกับรัฐบาลไม่ได้เพราะว่า we're not allowed to ในนี้ไม่ใช้คำว่าไม่ออกเพราะว่า we're not trying to say something and it doesn't come out แต่ว่า you're not allowed to so พูดไม่ได้แต่ว่าถ้าเราดูข่าวว่าโอ้รัฐบาลทำสิ่งนี้ไม่ดีเลยแล้วเรารู้สึกว่าพูดไม่ออกนั่นหมายความว่าI'm speechless at what the government is doing ถัดไปคือคำว่าฟังไม่ออกฟังไม่ออกคือ can't tell by listening ตัวอย่างเช่นสมมุติว่า Grace พูดว่า Merhaba nasılsın ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย Grace พูดภาษาอะไรฟังไม่ออก I can't tell what language she's speaking แต่ว่าสำหรับคนที่รู้ว่าเป็นภาษาตุรกีแต่ว่าไม่เข้าใจความหมายอาจจะพูดว่าฟังไม่เข้าใจ I listened but I couldn't understand ฟังไม่เข้าใจคำถัดไปคือคำว่าอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกคือ don't know how to read ตัวอย่างเช่น Grace พูดภาษาจีนเก่ง I'm good at speaking Chinese แต่ว่า Grace อ่านไม่ออก Grace อ่านไม่ออก I cannot read I don't know how to read บางคนอาจจะรู้ว่าคำว่าไม่เป็นก็คือ don't know how ตัวอย่างเช่นเล่นกีตาร์ไม่เป็น I don't know how to play guitar พูดภาษาไทยไม่เป็น I don't know how to speak Thai แต่ว่าสำหรับคำว่าอ่าน don't know how to read คนไทยชอบใช้คำว่าอ่านไม่ออกไม่ค่อยใช้คำว่าอ่านไม่เป็นคำถัดไปคือคำว่าคิดไม่ออกคิดไม่ออกคือ I'm trying to think but I can't think of anything nothing comes out in my mind ตัวอย่างเช่น
What do you want to eat today วันนี้ไปกินอะไรกันดีไม่รู้สิคิดไม่ออก I don't know I cannot think of anything nothing comes to my mind like that แล้วคำว่าคิดไม่เป็นหมายความว่าอะไรคะคิดไม่เป็นคือ literally don't know how to think คำนี้ส่วนมากคุณแม่ชอบใช้กันตัวอย่างลูกเอามือไปแตะที่หม้อร้อนๆแล้วแม่ก็บอกว่าเฮ้ยคิดไม่เป็นเหรออันตรายนะ you don't know how to think you're not using your brain it's dangerous เพราะฉะนั้นคำว่าคิดไม่เป็นก็คือ don't know how to use your brain ใน Patreon ของ Grace จะอธิบายเกี่ยวกับคำว่าเขียนไม่ออกนึกไม่ออกอธิบายไม่ออกแล้วก็แปลไม่ออกลองเข้ามา join Patreon ของ Grace นะคะแล้วก็เรียนภาษาด้วยกันแพทเทิร์นที่เราเรียนกันวันนี้แตกต่างจากภาษาอังกฤษนิดนึงก็เลยอาจจะรู้สึกยากนิดหน่อยใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเล่นภาษาไทยไปเทนิดแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆกับ Grace บ๊ายบายแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ